อีกนะเกิดอุปาทานเกิดตัณหาเกิดความอยากได้อีกทำอีกอันนี้อยากได้ทำยังไงก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอยากได้อีกทำด้วยความหวังก็เรียกการปฏิบัติที่จะเข้าถึงความสงบที่นี้ต้องปฏิบัติแบบคนโง่เหมือนตอนแรกๆทำอย่างนั้นแหละทำโดยไม่รู้อะไรเลยดูลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยไม่ได้หวังสงบก็ไม่สงบก็ผลของมันคือจิตมันจะรวมได้ระหว่างฌานฤาษีกับสมาธิสมาธิหรือเรียกว่าอัปปนาฌานกับอัปปนาสมาธินี่ต่างกันนะอัปปนาฌานคือจะหายไปเลยดับไปเลยหายไปเลยไม่เหลือเหมือนหลับไม่ฝันลักษณะเดียวกันกับหลับไม่ฝันนั่นแหละหายไปเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยตัวรู้ก็หายแต่ส่วนอัปปนาสมาธิความรู้นั้นเด่นอยู่นะความรู้เด่นอยู่ในภวังค์เด่นอยู่ในองค์ของความรู้นะตัวรู้ไม่หายหรือเรียกว่าสติไม่หายนะหรือเรียกว่าจิตเด่นขึ้นมาเข้าไปถึงคำว่าเอกคตาจิตนะเรียกว่าอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่ในนั้นรวมอยู่ในจิตนั้นนะระหว่างนั้นไม่สามารถที่จะควบคุมบัญชาการอะไรได้เหมือนกันนะมีการเข้าลักษณะสองแบบเข้าด้วยสมาธินะเข้าด้วยสมาธิกับเข้าด้วยวิปัสสนาญาณนะต่างกันนะเข้าด้วยสมาธิที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิลักษณะคล้ายๆกับอัปปนาฌานต่างกันตรงที่ว่าอัปปนาฌานตัวรู้หายไม่เหลืออะไรแต่ส่วนอัปปนาสมาธิตัวรู้เด่นอยู่แต่ลมหายกายหายเวทนาหายความนึกคิดหายสัญญาความจำหายทั้งหมดไม่มีแต่ความรู้ที่เด่นอยู่อย่างนั้นนะไม่สามารถควบคุมบัญชาการได้เช่นกันนะแต่ส่วนเข้าด้วยวิปัสสนาความรู้เด่นเช่นกันแต่เด่นอยู่ในลมหายใจนะเด่นอยู่ในลมนั้นไม่หายนะจิตรวมอยู่ในลมเรียกว่าจิตกับกายรวมเป็นหนึ่งนี่อันนี้ก็เรียกว่าจิตรวมเหมือนกันนะที่ไม่ขาดหายไม่ลึกจนเกินไปและไม่ตื้นจนเกินไปเป็นสมาธิขั้นที่เหมาะสมแล้วที่จะเรียนรู้ธรรมะโดยเนื้อแท้นะจิตรวมอยู่ในลมนั่นแหละเห็นลมเข้าลมบอกโดยไม่มีเสียงภาคใดๆทั้งนั้นไม่มีความรู้สึกนึกคิดมีแต่ความจริงปรากฏคือลมหายใจที่ปรากฏสงบเด่นอยู่อย่างนั้นนี่เรียกว่าวิปัสสนานะเป็นผลของสมถะหนุนขึ้นมาจนมีสติกำหนดเห็นซึ่งความคิดกำหนดเห็นซึ่งลมหายใจเห็นว่าความคิดหายไปก็เห็นไหมความคิดไม่มีก็เห็นแต่เด่นอยู่ในลมนั้นมีลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกนะจิตรวมอยู่ในลมเวทนาความสุขความทุกข์ไม่ปรากฏตรงนั้นไม่ปรากฏมีแต่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกไม่มีความนึกคิดใดๆปรากฏนะเห็นความจริงคือลมเท่านั้นนี่เป็นสมาธิที่เหมาะสมนะที่จะถึงทำได้ขั้นนี้แหละลึกเกินไปก็ลำบากลึกเกินไปนี่ก็ขาดนะขาดไม่รู้เรื่องนะมีไหมคำถามคำถามจากคุณเล็กสมเด็จนะคะผมก็เคยนอนหลับแล้วทำสมาธิแป๊บเดียวเช้าเลยครับตอนแรกเหมือนแค่แป๊บเดียวครับแต่พออยากได้อีกไม่ได้ครับขอคำแนะนำจากครูบาครับตอนแรก
ทำอย่างไรก็ทำเหมือนตอนแรกทำไปงั้นแหละเมื่อใดก็ตามหากเกิดความอยากที่จะได้จิตจะเกิดการปรุงแต่งเรียกว่าคาดคะเนจะคาดคะเนไปก่อนแล้วพอเริ่มรู้สึกว่ากายเริ่มเป็นลักษณะที่มันเหมือนจะเป็นสมาธิก็เริ่มปรุงแต่งไปละใกล้แล้วมันจะว่าลักษณะอย่างนี้นี่ละใช่เลยนะว่าถูกทางแล้วนะลืมลมไปแล้วทำเหมือนตอนแรกที่เราไม่ได้หวังอะไรนะทำเหมือนตอนแรกดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกไปแค่นั้นเองนะมีความรู้สึกอยู่ในลมแนบอยู่กับลมชิดอยู่กับลมเห็นในรายละเอียดของลมอย่างชัดลมยาวก็รู้ลมสั้นก็รู้ความง่วงเหงาเข้าครอบงามก็รู้ก็เปลี่ยนลมเล่นลมเปลี่ยนลมเวลาง่วงก็เปลี่ยนลมนะถ้ามันง่วงมันเคิบมันเหมือนสติจะขาดรู้สึกตัวมั่งไม่รู้สึกตัวมั่งเปลี่ยนลมดึงลมสั้นทีนี้ใช้ลมสั้นใช้ลมเขาเรียกว่าใช้ลมหยาบเนี่ยเพราะอะไรเพราะสติยังไม่ตั้งมั่นพอสติไม่ตั้งมั่นกำลังที่จะกำลังของสติตัวนี้จะเฝ้าตามดูสภาวะของจิตนี่ยากนะมันจะพอจะเคิบถูกนิวรณ์เขาครอบงำแล้วก็จะหลับไปเลย บางทีก็ไหลไปกับความคิดไหลไปกว่าจะไปรู้สึกตัวอีกโน่นไปถึงไหนเราก็ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยกว่ามันจะรู้สึกตัวได้เนี่ยการเดินจงกรมจึงสำคัญมากเลยนะหมู่คณะเราเนี่ยทำไมผมถึงอยากให้ทำทางจงกรมนะการเดินจงกรมนี่เป็นการเจริญสติที่ดีที่สุดแล้วนะมันไม่ง่วงนะมันไม่ง่วงพอเรานั่งนิ่งๆปุ๊บมันง่วงท่านจะไม่มีสติแต่เมื่อไรก็ตามหากเราเดินจงกรมแล้วมานั่งสมาธิจิตจะรวมได้ง่ายท่านเชื่อผมเถอะนะผมถึงอยากให้หมู่คณะเราทำทางเดินจงกรมซะช่วยกันทำนะแล้วก็ลงมือเดินดูท่านจะรู้เลยว่าเวลาท่านเดินจงกรมแล้วท่านมานั่งสมาธิจิตจะรวมได้เร็วนะตัวผมเองนี่เดินจนอุ้งเท้านี่ฉีกหมดนะมันเดินจนแบบไม่รู้จะเดินยังไงนะฉันข้าวเสร็จจันบ่าย3ผมถึงออกจากทางเดินจงกรมจิตสงบง่ายมากนะเราจะเห็นเลยว่าเราเผลอตอนไหนใหม่ๆผมใช้ขาในการก้าวนี่ขาซ้ายพุทธขาขวาโทนี่ใช้ขาผมถือหลักการที่ว่าเคลื่อนไหวดูกายนิ่งดูลมผมใช้หลักการนี้ตัวที่ผมไม่รู้หรอกมันเป็นหลักการแต่ผมถนัดแบบนี้ผมรู้สึกว่าสติผมตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนี้เวลาเคลื่อนไหวผมก็ดูการก้าวนะซ้ายพุทธขวาโทนะสังเกตเลยพุทโธพุทโธพุทโธไปอยู่ดีซ้ายกลายเป็นโทขวากลายเป็นพุทอ้าวมันเผลอตอนไหนผมจึงรู้ว่าเฮ้ยสติเราไปเผลอตอนไหนเนี่ยทั้งที่เราจดจ้องจดจ่ออยู่อย่างนั้นกับการก้าวนั้นไม่จิตนี่ไหลไปกับความนึกคิดพอมีความคิดแทรกปุ๊บมันจิตมันแวบไปกับความคิดอีกการระมัดระวังในการก้าวนี่จะผิดไปแล้วผิดเพี้ยนไปแล้วเนี่ยแม้แต่เราปัดยุงนิดเดียวเท่านั้นแหละเป็นปัญหาแล้วเนี่ยจึงเห็นว่าจิตเวลามันส่งออกมันรวดเร็วแค่ไหนมันแวบไปนั่นแวบไปนั่นเห็นเลยทีนี้เอาใหม่เนี่ยหาวิธีใหม่ทั้งยกค้างไว้ก็มีเดินช้ามั่งเดินเร็วมั่งแล้วแต่เนี่ยแต่ฝึกแต่ละวันไม่เหมือนกันทำอยู่นั่นหน้าที่เดียวคือจะทำอย่างไรจิตจึงจะตั้งมั่นอยู่กับการเดินได้ผมไม่ได้สนใจว่าจะเห็นอะไรสงบหรือไม่สงบผมไม่สนนะผมไม่สนใจเลยว่าจิตต้องสงบเข้าถึงสภาวะฌานไม่อันดับแรกผมทำแค่จิตตั้งมั่นอยู่ในการก้าวให้ได้ก่อนอย่าให้มันเผลอไปแต่การก้าวเดียวนะทำอยู่อย่างนั้นพอทำสมาธิโดยการเดินจงกรมแล้วเวลามันนั่งนี่แป๊บเดียวจิตดูดวุบเข้ารวม
นะรวมเร็วมากนะจึงเห็นคุณค่าของการเดินจงกรมเป็นอย่างมากจิตสงบนิ่งนิ่วลงไปนิ่วลงไปอัศจรรย์ใจในความสงบนั้นแต่ละวันแต่ละวันไม่หลับไม่นอนเนี่ยผมก็ถือปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดผมต้องเห็นว่าทางเดินจงกรมนี่เป็นสิ่งสำคัญแต่ว่านักภาวนาเรากับขี้เกียจเนี่ยถือเอาแต่ความมักง่ายกะจะนั่งอย่างเดียวเนี่ยซึ่งการนั่งคนเรามันนั่งไม่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะมันต้องเปลี่ยนอิริยาบถการเดินยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะถือเอากิริยาต่างๆเป็นการเจริญสติเมื่อร่างกายที่มันเคลื่อนตลอดเวลามีสติกำหนดรู้การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาพอมันนั่งนิ่งๆปุ๊บนี่นะความคิดต่างๆไม่ปรากฏจิตจะรวมเร็วมากนะผมบอกเลยว่าเป็นอย่างนี้1,000,000%นะซึ่งผมแนะนำคนมาหลายคนแล้วและได้ผลจริงนะส่วนใหญ่นักภาวนาเนี่ยไม่เดินจงกรมแล้วขี้เกียจนะนั่งเอาเนี่ยนั่งก็นั่งหลับนั่งเกือบสับประงกอยู่งั้นไม่เกิดประโยชน์เลยไปหานอนดีกว่าเสียเวลาเนี่ยพอเดินจงกรมปั๊บทีนี่เวลาเขามานั่งนี่อุ้ยเนี่ยอัศจรรย์ใจเพราะอะไรเพราะท่านคิดดูว่าหลวงปู่มั่นนั้นพูดว่าอะไรทำไมท่านหลวงปู่มั่นถึงให้ความสำคัญในการทำทางเดินจงกรมมากเพราะท่านเห็นคุณค่าของการเดินจงกรมไงนะแล้วบอกเลยว่าผมบอกเลยว่าการเดินจงกรมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะท่านจะมีสติมากในการเดินนั่นนะเพราะอะไรเพราะกายมันเด่นกว่าในเมื่อลมมันละเอียดเรายังจับไม่ได้เนี่ยเอาศัยกายที่มันเด่นนี้ในการประคับประคองสตินะก้าวแต่ละก้าวนี่เราจะรู้เลยว่านะแม้แต่ขาสัมผัสพื้นนี่นะเราจะรู้ในรายละเอียดของการก้าวกำลังจะเผลอแล้วนี่จะเห็นเลยเนี่ยกำลังจะหลุดจากไอ้ขาซ้ายนี่จะเป็นโทแล้วนี่เห็นเลยยกค้างไว้เลยกึกเลยเห็นเลยรู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนแล้วจึงเท่าทันมีสติเท่าทันนะความหลงนั้นท่านจะเห็นว่ามันละเอียดมากก็เดินไปเดินมาเนี่ยอู้อัศจรรย์ใจตัวนี่เบาวิวมันลอยได้เดินเหมือนเหาะนะเดินเหมือนเหาะเลยเหมือนลอยได้เหมือนขานี่แทบไม่แตะพื้นเลยนึกว่าตัวเองลอยได้ก็มีสภาวะปิติเกิดอยู่ในการเดินนั้นมันเป็นสมาธิเหมือนกันนะแต่ใหม่ๆนั่นยากเพราะอะไรขี้เกียจเดินมันเหนื่อยไงแต่พอเดินไปเดินมาเหมือนคนออกกำลังกายนั่นแหละนะคนที่ไปเล่นออกกำลังกายใหม่ๆนะใหม่ๆนี่ขี้เกียจมากแต่พอเล่นจนชินแล้วไม่ได้เล่นเป็นไข้วันไหนไม่ได้วิ่งวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเดินจงกรมก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันเลยนะวันไหนไม่ได้เดินนี่มันเหมือนแบบตื่นมาไม่ได้แปรงฟันน่ะอยู่ไม่ได้ต้องเดินนะพอเข้าทางจงกรมนี่ลืมเวลาเลยผมฉันข้าวเสร็จผมลงทางจงกรมนี่จุนนะเขาเพื่อนได้ยินเสียงเพื่อนตีตาตอนบ่าย 3บ่าย 4นู่นบ่าย 3ผมนึงเงยหน้าขึ้นมาดูอ๋อได้เวลาตีตาถึงออกไปนะดูนาฬิกาก็บ่าย 3พอดีเป๊ะแค่นั้นมันลืมเวลาเลยแป๊บเดียวตั้งแต่ฉันข้าวเสร็จเนี่ยกลางคืนนี่ก็นั่งจนสว่างกลางคืนเนี่ยซัดเอาเลยนั่งนิ้วนะวันไหนไม่สงบวันไหนจิตไม่รวมนั่งไม่ได้ก็ลุกไปเดินจงกรมเดินนั่งเดินนั่งเดินนั่งอย่างนั้นน่ะทำอยู่แค่นั้นน่ะวันไม่มีอะไรทำไงเว้นแต่ว่าวันไหนมีงานเท่านั้นถึงออกมาช่วยเพื่อนวันไหนมีงานก็ทำอยู่แค่นั้นเอาเพียรเอาคักเนี่ยบวชมาแล้วเอาคักจะมาทำเหยาะๆแย่ๆทำมันจริงๆจังๆนะครูบาครับคุณวรภักดิ์ถามว่าทางจงกรมต้องเลือกทิศไหมครับหากเดินตอนกลางวันนี่นะต้องดูว่าเขาเดินไปแล้วนี่แสงมันแยงตาไหมเนี่ยเพราะนั้นถ้าทำเดินแล้วแสงแยงตาไอ้แสงที่มันกระทบตาเนี่ยมันจะดึงความรู้สึกเราหรือทำให้สติเราคือทำให้เราเกิดความกังวลเอาง่ายๆมันจะเกิดความกังวลนะ
พอเกิดความกังวลปุ๊บนี่การเดินก็จะไม่ราบรื่นนะไม่เกี่ยวกับทิศทางหรอกดูความเหมาะสมว่าสถานที่เราเหมาะสมที่จะไปทางทิศไหนไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าทิศทางขณะระยะความถ้ามีพื้นที่มากๆก็ทำสัก25 ถึง 39ก็ได้ถ้ายาวเกินไปก็ไม่ดี22 9ถ้าเป็นผู้หญิง22 9 24 9จะพอดิบพอดีสำหรับผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายอย่างตัวผมเองผมเอา27 9พอดีสำหรับผม27 9ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปถ้าสั้นเกินไปก็เวียนหัวถ้ายาวเกินไปก็เผลอก็เผลอมันต้องมีช่วงหยุดแล้วก็กลับช่วงกลับตัวมันจะไม่เผลอเวลามันคิดปุ๊บพอไปถึงจนมันหยุดปุ๊บมันจะหยุดคิดแล้วทีนี้มันจะรู้สึกว่ามันจะต้องกลับหลังละกลับหลังหันละถ้าสั้นเกินไปเนี่ยเดินเร็วนี่อ้วกแตกเลยนะเดินจงกรมไม่ใช่เดินเป็นวงกลมนะไปเห็นในหนังเรื่องหนึ่งพระกำลังเดินจงกรมกัน เดินเป็นวงกลมรอบต้นไม้เดินจงกรมว่าอย่างนั้นมันก็เดินได้ไม่ผิดหรอกถ้าแนวนี้ก็เดินในลู่วิ่งได้เลยครับตรงนี้เดินได้เดินในลู่วิ่งก็ได้คนในเมืองนี่เดินในลู่วิ่งก็ได้เขาแค่มีสติกำหนดรู้ในการก้าวเดินทำได้หมดนั่นแหละอย่าให้มีรูปร่างเลยอย่าให้มีเรียกว่าอย่าให้มันมีแบบมีแผนเลยถ้าเป็นจอมยุทธก็เป็นจอมยุทธไร้กระบวนท่าพร้อมที่จะเดินได้เสมอไม่ใช่ว่าต้องลำมวยก่อนถึงจะขึ้นชกได้กิเลสมันไม่ได้ลำมวยกับเรานะความโกรธไม่ได้มาลำมวยลำอะไรก่อนนะต้องมาเตรียมทางนั้นทางนี้ก่อนนะไม่ได้มาอย่างนั้นมันมาเลยนะกิเลสนะเพราะฉะนั้นธรรมะตัวนี้สติตัวนี้ต้องไม่มีกระบวนท่าเหมือนกันต้องรู้เท่ารู้ทันจากคุณฤทัยบุญศักดิ์ครับฝึกเดินจงกรมไม่ได้เลยเห็นถึงใจที่มันร้อนมันอยากให้เดินเร็วๆเดินช้าๆแล้วมันหงุดหงิดมากเจ้าค่ะนั่นแหละสิ่งที่ต้องเขาเรียกว่าสนามรบเลยนั่นแหละสิ่งดีเลยนั่นนะจะได้เห็นเลยเห็นความอยากไงเดินไปเดินมาอยากออกอยากเลิกเดินไปเดินมาคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากเลิกละยกตัวอย่างครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเดินท่านปฏิบัติเดินจงกรมทำทางเดินจงกรมเสร็จพวกท่านก็ไปลงเดินเมื่อก่อนนี่ท่านเข้าใจว่าการปฏิบัติคือการเดินจงกรมกับการนั่งสมาธิถ้าออกจากทางเดินจงกรมแล้วคือไม่ต้องปฏิบัติแล้วไม่ต้องปฏิบัติอะไรแล้วถ้าออกจากทางเดินจงกรมนั่นถ้าลุกลืมตาขึ้นก็คือไม่ต้องปฏิบัติอะไรแล้วเว้นแต่ว่ามานั่งท่าขัดสมาธิหลับตาลงถึงจะเรียกว่าปฏิบัติทีนี้ท่านไปเดินจงกรมพระรูปนั้น พอเดินไปเดินมานึกถึงมะม่วงอยากฉันมะม่วงเดินไปก็มีแต่มะม่วงทีนี้ต้องวางแผนต้องทำยังไงถึงจะได้ฉันมันอยู่ไม่ได้เลยนี่เพราะอะไรเพราะความอยากมันครอบงำใจเดินก็เดินไม่ได้ละเดินโดยไม่มีสติเดินไปงั้นแหละไม่มีสติทีนี้ทำไงยกมือใส่หัวออกจากทางเดินจงกรมมากดโทรศัพท์โทรหาทางบ้านก่อนให้เขาส่งมะม่วงมาให้ พอเขาส่งมะม่วงมาให้พอเขารับปากว่าจะส่งมะม่วงมาให้สบายใจแล้วกลับไปเดินจงกรมต่อได้เห็นไหมทั้งที่ยังไม่ได้มะม่วงนะ มะม่วงก็ยังไม่ได้ถูกส่งมาแค่มันพอใจนั่นแหละแค่มันรู้ว่ามันจะได้กินแล้วสำเร็จดังความอยากมันแล้วความจริงยังไม่ได้กินเลยเนี่ยมะม่วงก็ยังอยู่นู่นยังไม่ได้ส่งมาเลยแค่โทรศัพท์สำเร็จแล้วตกลงพูดง่ายๆคือตกลงกันแล้วว่าทางบ้านจะส่งมาให้กลับไปเดินจงกรมต่อได้ทีนี้โดยไม่ต้องคิดถึงมะม่วงโอ้นี่เห็นไหมความคิดความเป็นจริงคืออะไรมะม่วงก็ยังไม่ได้กินมันไม่ต่างกับตอนแรกหรอกตอนเดินอยู่บนทางจงกรมก็ไม่ได้กินแต่ทำไมมันทุกข์
พอออกมาโทรศัพท์นะโทรหามะม่วงโทรหาทางบ้านหามะม่วงมาก็ยังไม่ได้กินแต่ทำไมมีความสุขฮะน่าตั้งคำถามนะมันน่าสังเกตมากเลยนะมันอยู่ที่ตรงไหนมันอยู่ที่มะม่วงจริงเหรอหรืออยู่ที่ความคิดหรืออยู่ที่ความพอใจเนี่ยมันน่าสังเกตมากเนี่ยแล้วความเป็นจริงคืออะไรล่ะก็ยังเหมือนเดิมก็ยังไม่ได้กินมะม่วงเหมือนเดิมร่างกายก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้เอายัดเข้าปากสักอันเนี่ยตอนยังไม่ยัดก็ทุกข์เนี่ยเห็นไหมตอนยังไม่ยัดก็สุขเนี่ยแค่อะไรแค่มันสำเร็จตรงใจนี้เองมันน่าสนใจมากตัวนี้น่าเป็นคำถามน่าหาคำตอบเห็นไหม คำถามจากคุณประคองครับกราบเรียนถามครูบาครับ จิตตกภวังค์จะแก้อย่างไรครับ หรือให้มีสติทุกขณะเพื่อไม่ให้จิตรวมเข้าภวังค์ครับโอ้ยมันเข้าไปเลยเนี่ยให้มันเข้าไปเถอะไม่ต้องไปแก้หรอกให้มันได้ก่อนเนี่ยถ้าจิตเข้าภวังค์ได้นะนู่นมันนั่งไปนู่นไม่รู้กี่ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้ทำไปเลยนะเราไม่ให้แก้หรอกนั่งคือฌานอย่างน้อยตายไปนี่นะในฌานนั้นนะถ้าดับขันธ์ในฌานนั้นนะนู่นเข้าถึงอรูปภพเลยนั่นนะทำให้มันได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ครั้งเดียวด้วยซ้ำไปเนี่ยไม่ต้องไปแก้เนี่ยทำให้มันได้ก่อนเดี๋ยวมันเป็นไปเองทำให้มันชำนิชำนาญพระพุทธองค์ท่านยังชำนาญในตรงนี้เนี่ยท่านเรียนรู้จนชำนาญหนุนสมาธิขั้นนี้นะไม่งั้นมันพูดไม่ได้หรอกถ้าไม่รู้จักทำไปเลยนะเอาให้มันได้จริงๆจังๆให้มันได้สัก2 ครั้งก็ยังดีเอาส่วนใหญ่มันได้ครั้งเดียวไม่ใช่นั่งหลับนะจิตตกภวังค์กับนั่งหลับเป็นคนละเรื่องนะถามจากหนูนิดรักธรรมชาติค่ะตอนนั่งดูลมพอเริ่มสงบมันจะมีตัวรู้บอกว่าจะเข้าฌานแล้วสมาธิหลุดเลยค่ะจะแก้ยังไงคะมันจะหายไปมันมีแต่ความคาดคะเนไงเพราะอะไรเนี่ยมันไม่ได้สงบจริงเข้าใจไหมมันคิดว่ามันสงบเรานี่จะไม่เคยขาดจากเสียงภาคสอนตัวเองจะมีคำถามตัวเองอยู่เสมอจะมีเสียงภาคสอนตัวเองอยู่เสมอจะเป็นภาษาถามตอบตัวเองอยู่เสมอสิ่งนี้เลยคือสิ่งที่ขัดขวางความสงบที่แท้จริงนะเรียกว่าเราคิดนะต่อให้สงบจากมันคิดก็ยังเหลือเราคิดบางทีเราคิดว่าเราสงบแต่ความจริงแล้วเราคิดว่าเราสงบไม่ได้สงบจากความคิดเนี่ยต่างกันมากบางคนคิดว่าว่างไงคิดไปในที่ว่างๆนึกว่าจิตจะเข้าภวังค์แล้วแต่ความจริงแล้วนั้นคิดว่าว่างกับว่างจากความคิดนั้นต่างกันภาษามันก็ชัดเจนอยู่แล้วคิดว่าว่างกับว่างจากความคิดคนละอย่างกันเลย จากคุณลายแค้นครับวันนี้ขออนุญาตกราบขอบคุณครูบาชัยที่ตอบคำถามอาทิตย์ก่อนว่าที่ทำอยู่เป็นฌานโลกีมิจฉาสมาธิหินทับหญ้าลึกหายไปตื่นมาก็มีอารมณ์เหมือนเดิมผมได้กลับมาพิจารณาตัวเองบางครั้งเราก็เพ่งเกินไปหย่อนเกินไปไม่พอดีสติเลยไม่มีกำลังเหมือนที่ครูบาบอกขอบพระคุณมากครับคำถามจากคุณวัฒนาครับอยู่ในอัปปนาจะย้อนกลับมาอุปจาระได้อย่างไรครับ แสดงว่าไม่เคยเข้าถามอย่างนี้แสดงว่าไม่เคยเป็นนะคำถามจากคุณพร้อมค่ะบวชแล้วแต่รู้สึกจากลาสิกขาต้องแก้ยังไงครับครูบาหลวงปู่ลี
รูบาต้องบอกก่อนนะว่าครูบาไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ตั้งแต่ครูบาบวชมาครูบาไม่เคยมีความรู้สึกอยากศึกแม้แต่น้อย และไม่เคยมีความคิดประเภทนี้ผุดขึ้นมาเลยคือไม่ทันได้คิดนะหมดโอกาสได้คิดเรื่องพวกนี้จึงขอยกคำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ครูบาเคยได้ยินได้ฟังท่านให้อุบายไว้หลวงปู่ดีวัดผาแดงนะหลวงปู่ดีวัดผาแดงมีพระไปถามท่านว่าเวลาหลวงปู่เนี่ยคิดอยากศึกหลวงปู่ทำอย่างไรเนี่ยหลวงปู่เวลาหลวงปู่เคยคิดอยากศึกไหมเคยเวลาหลวงปู่คิดอยากศึกหลวงปู่ทำอย่างไรเนี่ยมีอุบายอย่างไรมันอยากศึกก็ให้มันศึกไปเข้าใจไหมมันอยากศึกก็ให้มันศึกไปเราไม่ไปกับมันนั่นท่านหมายความว่าอย่างไงรู้ไหมคือมันคิดน่ะให้มันคิดไปที่มันอยากศึกอ่ะมันจะคิดไปทำนั่นทำนี่ไปนั่นไปนี่ไปทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ไปช่วยคนนั้นช่วยคนนี้นะมันจะไปของมันแหละอีลุงตุงนางไปของมันนะตามที่มันคิดเอามันอยากศึกก็ให้มันศึกไปแต่เราไม่ไปกับมันนั่นหมายความว่าท่านนั่งดูมันคิดเนี่ยถ้าพูดถึงภูมิธรรมชนิดนี้ก็คือว่าระหว่างผู้รู้กับความคิดนี่ขาดออกจากกันแล้วจึงกลายเป็นความคิดจึงกลายเป็นสิ่งถูกรู้ท่านก็ยังนั่งอยู่เฉยนั่งดูมันเฉยไม่ได้ไปไหนนั่นแหละหมายความว่าท่านไม่ไปกับมันคือตัวรู้นี่ไม่ไปด้วยเป็นคือเห็นมันอยู่มีสติเนี่ยสติตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่เห็นความคิดที่มันคิดไปนั่นไปนี่นะไม่เชื่อความคิดนั่นแหละนะมันถึงจะไม่ไปตามความนึกคิดนะ ถ้ามันยังเชื่อความคิดอยู่มันจะไปมันจะอยากศึกแล้วมันจะคิดแต่เหตุผลดีๆทั้งนั้นนะเราอยู่เราเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงบิดามารดาเป็นห่วงคนนั้นคนนี้นะอะไรมันจะคิดไปอย่างนั้นแหละลักษณะมันคิดไปนะเห็นมาหลายคนมาเล่าให้ฟังแล้วตอนบวชนะมันไม่เห็นคิดถึงเลยก่อนมันจะบวชทำไมไม่คิดว่าโอ้นี่เราทิ้งพ่อทิ้งแม่มาแล้วพ่อแม่เราจะอยู่ยังไงวะเราไม่สมควรบวชหรอกนะเราดูแลพ่อแม่ดีกว่ามันไม่คิดอย่างนี้นะตอนบวชนี่แบบหนึ่งว่ามรรคผลนิพพานอยู่แค่หน้านี่อยู่แค่เอื้อมนี่จะเอาให้ได้นะตอนมันอยากบวชนะพอมันบวชมาแล้วไม่เป็นไปดังที่มันต้องการนี่นะไม่เป็นไปดังที่ตัวเองคิดนึกถึงพ่อนึกถึงแม่เกิดความรู้สึกละอายขึ้นมานี่เราทิ้งพ่อทิ้งแม่เราเป็นลูกอกตัญญูเราต้องกลับไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำนั่นทำนี่อย่าเอาพ่อแม่มาอ้างถ้าจะศึกนะถามพ่อเลยถามแม่เลยว่าลูกสมควรศึกไหมถ้าลูกจะศึกพ่อแม่นะรู้สึกยังไงพ่ออยากให้ลูกบวชต่อหรืออยากให้ลูกศึกนะนั่นคือความจริงถ้าพ่อบอกว่าศึกมาเถอะลูกแม่บอกว่าศึกมาเถอะลูกมาช่วยแม่ทำการทำงานนะศึกไปอย่าเอาคนอื่นมาอ้างที่จริงใจมันน่ะอยากศึกนะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมันจะมีเหตุผลเสมอกิเลสไม่มีเหตุผลเสมอนะฟังไว้ให้ดีกิเลสนี่เพราะอะไรความคิดตกเป็นทาสของความคิดนะไม่ได้เคยอยู่เหนือความคิดเลยส่วนตัวครูบาไม่มีประสบการณ์นี้จึงเอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าไม่ได้มันไม่ทันได้คิดนะไม่มีเลยความคิดอยากศึกนี้ไม่รู้สึกอย่างนั้นจากคุณมิลินดาครับการดูลมคือแค่ให้เรารู้สึกที่ลมปลายจมูกหรือให้เรามโนภาพปลายจมูกมีลมเข้าขึ้นมาหรือให้เราทั้งรู้ลมทั้งมโนภาพเห็นลมที่ปลายจมูกทั้งสองอย่างเลยกราบขอบคุณครับมันไม่มีมโนภาพหรอกนะลองลืมตานะอย่าหลับตาดูลมทำความรู้สึกโดยการลืมตาดูลมให้ชัดลืมตาอย่างเงี้ยแล้วก็ลองหายใจเข้าสิรู้สึกไหมรู้สึกว่าลมเข้ารู้สึกว่าลมออกไหมลมยาวแค่ไหนก็รู้สึกถูกไหมลมถึงท้องก็ยังรู้เนี่ยความรู้สึกตรงเนี้ยที่รู้ว่าลมเป็นอย่างเงี้ยนะลมยาวเบายาวลึกรู้หมดไม่ต้องหลับตาแต่ถ้าหลับตาปุ๊บมันจะเป็นมโนภาพ
ถ้าหลับตานะจะเกิดเป็นมโนภาพขึ้นนะมันจะเป็นภาพที่เราจับแต่ปลายจมูกเนี่ยเป็นภาพขึ้นมาเราไม่ต้องหลับตาแล้วนั่งลืมตาดูก่อน สร้างความรู้สึกตัวนี้ให้ชัดลมสั้นก็ลองทำลมสั้นดูสิก็รู้อยู่นี่ว่าลมเข้าลมออกเห็นด้วยว่าไม่มีความคิดไม่มีความคิดเลยก็เห็นมีความคิดก็เห็นถ้ามันรู้สึกเด่นอยู่ในลมความคิดไม่ปรากฏเวลาจิตมันเริ่มสงบมันจะหลับตาเองมันจะอยากหลับตาเองจะไม่ได้พยายามหลับตาเลยมันจะอยากหลับเองมันจะอยากนั่งอยากสงบพอจิตมันอยากสงบมันจะอยากเป็นอย่างนั้นมันจะทำของมันเองมันจะหลับตาของมันเองมันไม่สนอะไรทั้งนั้นนะทีนี้ลมก็จะละเอียดมากลมก็จะเด่นชัดละเอียดมากนะความรู้สึกจะละเอียดนะทำอย่างนี้คำถามครูบามันคิดดราม่าขึ้นมาเองจะทำยังไงให้หยุดตรงนี้ครับโอ้มันคิดกับช่างมันเถอะนะยิ้มใส่มันเลยนั่นแหละมึงคิดอีกแล้วไม่ใช่กูคิดว่างี้ถ้าเรากำหนดเห็นความคิดนะให้รู้เลยว่าความคิดนั้นไม่ใช่เราความคิดเป็นสิ่งถูกรู้มันเกิดขึ้นมาเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามหากเราสำคัญว่าเราคิดเราจะทุกข์ลองยิ้มใส่มันดูสิมึงมาอีกแล้วเนี่ยมึงคิดไม่ดีกูจับมึงได้แล้วว่างี้กูเห็นมึงแล้วมึงคิดไปเลยไม่ใช่กูคิดนะกูรู้จักมึงแล้วว่างี้แล้วกราบไปที่ลมหายใจความกังวลใจไม่ปรากฏมโนกรรมไม่ปรากฏเพราะอะไรเพราะเห็นว่านั่นไม่ใช่เราจึงไม่ใช่กรรมเราเข้าใจไหมจึงเป็นอิสระจากความคิดนั้นมันจะยากตรงไหนแต่ถ้าเมื่อไหร่สำคัญว่าตัวเองคิดเอาแล้วนี้ร้อนขึ้นแล้วทีนี้รู้สึกกลัวบาปรู้สึกกลัวนะมันเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ถ้าเราเห็นความคิดแล้วรู้ว่าความคิดไม่ใช่เราอันแน่มึงมาอีกแล้วเนี่ยกูรู้จักมึงแล้วล่ะว่างี้ใช้สูตรนี้ดูนะรับรองว่าไม่กังวลใจนะมันจะกลับมาสู่ลมได้ปล่อยผ่านไปเลยทีนี้จากคุณรณกรนั่งสมาธิดูลมจนปวดขาเดินแทบไม่ไหวผมควรทำยังไงครับครูบาถ้าเป็นครูบานะครูบาจะฟื้นจนถึงที่สุดนะวิธีปฏิบัติของครูบาแต่ว่าไม่ใช่จะเป็นต้องมาฟื้นเหมือนเรานะเราพูดเรื่องของเราปวดเราจะฟื้นจนถึงที่สุดแล้วพอไม่ไหวเราก็ขยับนะไม่ใช่การขยับนั้นไม่ใช่ว่าเราจะแพ้นะอย่าเข้าใจผิดนะตอนนั่งสมาธิปวดขาแล้วขยับนี่แพ้ไม่ใช่มีสติกำหนดรู้ซึ่งการขยับอยู่ยกขึ้นมาเลยยกขยับรู้อยู่นะในการขยับเห็นเวทนาในการขยับแล้วมันคลายออกเวทนาที่มันหนักอึ้งมันคลายออกนะพอมันคลายออกในระดับหนึ่งก็กลับมานั่งดูลมอีกอย่าไปทำให้มันยากนะอย่าไปทำให้มันยากขนาดนั้นนะนี่แหละวิธีแก้นะพอกำลังมันมากเข้ามันจะก้าวข้ามเวทนาได้มันเป็นไปเองที่นี่นะมันจะก้าวข้ามไปเองเวทนานั้นจะหายไปเองถ้าจิตตั้งอยู่ในลมได้ใหม่ๆก็ขยับไปก่อนไม่ใช่กิเลสนะถ้าขยับขาเป็นกิเลสคนเดินก็กิเลสละนั่งก็กิเลสแล้วบวชก็ขยับมันจะไปยากตรงไหนนะจากคุณราชันครับเวลาทำสมาธินานๆไปแล้วมีเสียงดังในหูจนสะดุ้งตกใจเกิดจากอะไรครับนี่ครูบาก็เป็นนะเรานี่ไม่ใช่เสียงดังธรรมดานะไม่ใช่เป็นเฉพาะในนั่งสมาธินะเสียงคนมาคุยด้วยเสียงธรรมะเสียงสวดมนต์อยู่ดีมีคนมาบอกว่าเผลอสตินี่เผลอสติอีกแล้วตกใจว่าใครมากระซิบบอกแล้วมันเป็นเสียงของครูบาอาจารย์ด้วยนะหนักเข้าเสียงหลวงปู่เสานั่นเป็นเสียงหลวงปู่เสาก็มีมาบอก
แต่ไม่รู้หรอกว่าเสียงหลวงปู่เสาเป็นยังไง แต่มันคิดว่าเป็นเสียงหลวงปู่เสามันเข้าใจว่าเป็นเสียงหลวงปู่เสาหนักเข้าไปอีกเป็นเสียงสวดมนต์อันนี้เหมือนหลอนเลยเหมือนคนหลอนน่ะเหมือนคนกำลังหลอนน่ะนั่งอยู่ได้ยินเสียงสวดมนต์สวดอะไรก็ไม่รู้อ้อมแอมอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่พอตั้งใจฟังกำหนดฟังให้ดีมันสวดอยู่ทางไหนวะหายนะพอเราไม่ตั้งใจฟังมันเอาอีกแล้วอ้อมแอมอ้อมแอมอ้อมแอมอีกแล้วนะคนก็จะว่าเทวดามาสวดมนต์ให้ฟังนะนั่นคือการปรุงแต่งเรียกว่าสังขารปรุงแต่งเสียงแต่สำหรับครูบาไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรคิดว่ามันน่าจะพอเป็นเสียงสวดมนต์ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าสวดบทอะไรหนักเข้าคิดดูว่าเอาตี 3เนี่ยเราอุ้มบาตรไปลงปานะไปชงกาแฟฉันกาแฟเพื่อที่จะไปวางอาสนะฉันกาแฟเสร็จก็จะไปวางอาสนะตอนนั้นจะลงปฏิโมกข์เขาจะลงปฏิโมกข์กันตี 4ที่นั่นนะเราก็มาร้องในตี 3นั่นแหละจะไปเตรียมที่นั่งที่อะไรชงกาแฟยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้กินกาแฟเลยได้ยินเสียงสวดมนต์ตกใจนึกว่าเขาลงปฏิโมกข์กันแล้วนั่นคือปฏิโมกข์ครั้งแรกของเราไงเป็นการลงปฏิโมกข์ครั้งแรกในชีวิตในการบวชตกใจอุ้มบาตรได้วิ่งเลยไม่เดินแล้วพระวินัยไม่เอาแล้วไม่ทันปฏิโมกข์วิ่งแบบวิ่งเหยาะๆไปเลยจ๊อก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 กลัวไม่ทันเพราะอะไรเพราะไอ้เสียงที่อยู่ในหูนี่แหละนึกว่าเขาสวดปฏิโมกข์กันแล้วพอไปถึงศาลาปุ๊บไฟนี่มืดตุ๊บไม่มีสักดวงเราคนเดียวที่ไปถึงศาลานั้นเราบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะนี่เราร้อนไปแล้วภาวนาจนร้อนแล้วเราเนี่ยมันร้อนจริงๆนะเสียงหนักเข้ามีคนมาด่าเป็นเสียงมาด่าเราด่าสารพัดด่าเลยภาษาเทพก็มีมันพูดเนี่ยมันพูดนี่เป็นภาษาเทพเลยไม่เป็นภาษาตะโกนกรีดร้องใส่ก็มีโอ้เหมือนคนตบหูเราก็มีบอกเราแต่ครูบาไม่เชื่อมันสักอย่างแล้วว่านี่แหละพญามารนะมันจะไม่ให้เราสงบเพราะมันรู้ว่าเมื่อจิตสงบจิตจะมีกำลังมีอำนาจเหนือมันจึงไม่ยอมให้เราสงบมันจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เราไม่สงบนะมันจะทำทุกวิถีทางที่จะกั้นจิตที่เข้าไปถึงความสงบชนิดนี้นะแต่จงยึดไว้ว่าอย่าไปเชื่อสิ่งเหล่านั้นนะเชื่อลมหายใจเชื่อสติตัวเดียวอย่าไปเชื่ออย่างอื่นนะเชื่อไม่ได้เลยสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมานะยิ่งคนโลดโผนยิ่งหนักเลยนะคนจิตโลดโผนนี่หนักมากหนักเข้าเห็นเป็นตัวเลยออกมาเป็นตัวให้เห็นเลยนะไม่ธรรมดานะหนักเข้านี่นะจากคุณป๊อปลายชาววังครับกราบนมัสการครับครูบาผมไม่ค่อยทำในรูปแบบแต่ผมดูลมในชีวิตประจำวันมีเผลอบ้างแต่ก็พยายามทำทุกวันแบบนี้ได้ไหมครับได้นะสร้างเหตุยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นเหตุน้อยผลน้อยเหตุพิเศษผลพิเศษนะเหตุมากผลก็มากเหตุน้อยผลก็น้อยเหตุพิเศษผลก็พิเศษนะสร้างเหตุยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นนะขอแค่สร้างเหตุเท่านั้นเองหากมีสติระลึกรู้อยู่มันก็พอเอาตัวเองรอดได้บ้างนะจากอารมณ์นั้นนะคำถามจากนักปราชญ์โบราณค่ะเวลาภาวนาแล้วตามันลืมเองบังคับก็ได้แก้ยังไงครับก็ลืมเลยไม่ต้องหลับเนี่ยลืมดูลมไปนะไม่ใช่หลับตานะถึงจะเรียกว่าภาวนาเข้าใจไหมซะไม่ใช่นั่งสมาธิหลับตานะถึงจะเรียกว่าภาวนาการมีสตินะรู้อยู่ในลมหายใจนั่นจึงเรียกว่าภาวนาไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทำการทำงานทำอะไรอยู่นะให้มีสติอยู่ในลมนั่นแหละคือการภาวนาที่แท้จริงนะมันจะหลับตาหรือลืมตาหากมีสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกมีสติรู้สึกตัวอยู่คำว่ารู้สึกตัวรู้ยังไงก็รู้อยู่ในลมนี่ไงนะแค่นั้นเองนั่นแหละเรียกว่าภาวนานั่นแหละเรียกว่าเจริญฌานนะเป็นการเจริญฌานเป็นการภาวนาเป็นวิปัสสนานะว่าครับสภาวะสูงสุดเป็นเช่นไรครับ
ไม่ต้องมาถามนะทำพอต่อไปพวกก็จะเป็นการปรุงแต่งอีกเนี่ยเป็นสัญญาเป็นการคาดคะเนปรุงแต่งไปทำอยู่กับลมให้มันได้สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้อะนะโอ้ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าเยอะนะเยอะเอาสัก20 ลมก็ได้เอาโดยไม่คิดอะไรเนี่ยอยู่กับลมโดยไม่คิดอะไรให้มันได้สัก20 ลมให้จิตตั้งรู้ลมเข้ารู้ลมออกให้มันได้สัก20 ลมนะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ต้องมาถามผลสร้างเหตุผลมันจะปรากฏขึ้นตามเหตุนั้น จากคุณราตรีทำไมเวลาดูลมถึงรู้สึกเหนื่อยหายใจไม่อิ่มจังเจ้าคะ เราไปบังคับลมกายไม่ลำบากคือลมนั้นไม่ลำบากนะร่างกายไม่ลำบากเขาว่ากายไม่ลำบากลมนั้นไม่ลำบากไม่มีเขาเรียกว่าไม่บังคับลมจนเกินไปนะทำลมให้เป็นธรรมชาติเป็นปกติเรียกว่าทำกายให้เป็นปกติอย่าไปบังคับลมอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปจ้องลมจนเกินไปแค่มีความรู้สึกรู้ในลมนั้นอย่าไปจดจ้องในลมนั้นอย่าใช้สายตาในการจดจ้องนะส่วนใหญ่นักปฏิบัติภาวนาจะใช้สายตาในการเพ่งลมเพ่งที่ปลายจมูกเพราะอะไรเพราะคิดว่าเอาตานั้นมาดูถึงจะรู้นะไม่ใช่เอาความรู้สึกสัมผัสต่างหากเอาความรู้สึกสัมผัสไม่ใช่เอาตานะไม่ใช่เอาตามาเพ่งแค่ความรู้สึกสัมผัสรู้ระลึกรู้เอาตัวระลึกรู้เนี่ยมาระลึกรู้ว่าลมเข้าอยู่ลมออกอยู่นะลมหยาบลมละเอียดนะระลึกรู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นนะปล่อยลมเป็นธรรมชาติทำลมเบาๆลึกๆเบาๆเข้าไปหายใจเบาๆนะยาวๆทำความรู้สึกผ่อนคลายในนั้นทำความยินดีพอใจในลมหายใจนั้นนะอย่าไปบังคับลมนะอย่าไปบังคับลมให้มันยาวตลอดสั้นตลอดไม่ได้นะใช้ในการเตรียมฐานนั้นลมสั้นใช้ในการเวลาฟุ้งซ่านหรือง่วงเหงาหาวนอนมากๆนะลมยาวใช้ในการเขาเรียกว่าเวลามันรู้สึกหนักอึ้งรู้สึกกดดันรู้สึกหนักอึ้งใช้ลมยาวลมเบานะนิวรณ์ความง่วงเหงาหาวนอนใช้ลมสั้นนะเปลี่ยนลมเล่นลมเรียนรู้ในรายละเอียดแห่งลมรู้ว่าลมกลางๆนี้สร้างปิติได้นะหายใจเข้าไปปุ๊บดันออกมาครึ่งหนึ่งดันออกมาครึ่งหนึ่งของลมนั้นความรู้สึกดีดขึ้นหัวไหลตั้งแต่อกนี่ไหลพุ่งขึ้นหัวเหมือนท่อแอร์นี่พุ่งขึ้นมาใส่หัวซ่าไปทั่วแขนขนลุกสู้ขึ้นเห็นไหมนี่ขนลุกมันทำได้หมดเลยแหละแค่รู้ช่องลมมันจะเกิดสภาวะปีติเบาขึ้นมาเบากายนี่เบายิ่งลมละเอียดเท่าไหร่กายยิ่งละเอียดเขาเรียกว่ารู้ในรายละเอียดแห่งลมนั้นการเรียนถามครูบาครับผมพยายามจะออกจากกามแล้วแพ้ตลอดเราควรใช้วิธีไหนบ้างครับอยากหายขาดครับบวชนะถ้ามันไปแช่อยู่ในนั้นนะมันยากจะบอกว่าตัวเองไม่เปียกไม่ได้ไม้แช่อยู่ในน้ำไม้แช่อยู่ในน้ำขนาดบวชแล้วมันก็ยังอยากโดดลงน้ำเหมือนเดิมอยู่นะแต่ว่าบวชนี่กำลังของผ้าเหลืองนี่ช่วยได้เยอะนะกามเกิดขึ้นมาได้เพราะความคิดหากตาไม่เห็นก็กามไม่เกิดหูไม่ได้ยินกามก็ไม่เกิดจมูกไม่คือผัสสะกระทบขึ้นมาอันดับแรกจะเกิดได้ด้วยผัสสะหรืออายตนะทั้งหมดโทรศัพท์แน่ไปก็เอาแล้วเอาแล้วพอเห็นปั๊บก็เริ่มแล้วคนแก่ไม่สนใจแต่คนงามนี่เอาละ
นะโทรศัพท์เหมือนพระอานนท์กับพระพุทธเจ้าคุยกันไงควรปฏิบัติอย่างไรต่อสตรีเห็นไหมทำไมถึงถามว่าควรปฏิบัติอย่างไรต่อสตรีเพราะว่าพระเป็นผู้ชายคุยในเรื่องของความงามความพอใจเรื่องว่าการมราคะนั้นเพราะผู้ชายเกิดนะคนที่มีจิตใจเป็นชายย่อมเกิดกับผู้หญิงเท่านั้นนะเนื้อพระอะไรพระอานนท์จึงถามพระพุทธเจ้าว่าควรปฏิบัติอย่างไรกับสตรีอย่าดูเลยอานนท์อ้าวถ้าจำเป็นต้องดูเหรอพระพุทธเจ้าค่ะนะเธออย่าสนทนาด้วยอานนท์ถ้าจำเป็นต้องสนทนาเหรอพระพุทธเจ้าค่ะเธออย่าคุยนานอานนท์และอย่าคุยคนเดียวเธออย่าคุยในที่ลับเห็นไหมอย่าคุยหลายคำเอาง่ายๆเธอจงมีสติตั้งมั่นในการกระทำนั้นเห็นไหมว่าท่านบอกนะอย่าดูไอ้เราล่ะเงียบเดี๋ยวนี้มันอยู่ในโทรศัพท์สมัยพุทธกาลไม่มีโทรศัพท์นี่ถ้าผู้หญิงไม่ผ่านมาก็ไม่เห็นนี่นะถูกไหมแต่สมัยนี้ไม่ต้องผ่านหรอกอยู่ในโทรศัพท์เงียบเลื่อนไปเห็นหมดนะเข้าไปดูเองพร้อมลบต่อให้ลบแล้วก็มันก็โหลดทำไมมีครูบาองค์หนึ่งการมาราคะเล่นงานหนักเพราะดูติ๊กต็อกกับเฟซบุ๊กเราบอกลบทิ้งไปเลยเถอะนะลบไม่ผ่านวันไปผ่านในวันหนึ่งโหลดมาใหม่โหลดมาใหม่อีกแล้วเห็นไหมเพราะอะไรเพราะมันสู้ไม่ไหวมันอยากดูนั่นแหละเนี่ยเป็นภัยนะถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นตัวนี้ถ้ายังไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่โทรศัพท์นี่เป็นภัยสำหรับนักภาวนาเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีช่วงผมปฏิบัติผมไม่เล่นเลยโทรศัพท์ผมไม่แตะไม่ต้องไม่ยุ่งเพราะผมยังรู้ตัวเองว่าผมเอาตัวเองไม่รอดเพราะผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมมีกามราคะเกิดขึ้นผมเห็นตัวกามราคะนั้นผมนี่ทิ้งโทรศัพท์เลยไม่เอาผมเลือกกดที่ไม่มีสัญญาณเน็ตด้วยนะเพราะนั้นมันยังอยากโหลดไปดูนะมันนั่งโหลดนะเราเห็นเฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ยนะปิดเครื่องโทรศัพท์ทิ้งเลยไม่เอาเห็นไหมมันสารพัดนะถ้ากำลังของสติไม่ตั้งมั่นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวิธีออกจากกามราคะให้หมดจดนะให้หมดจดต้องปฏิบัตินะจนจิตนั้นพ้นออกจากความเป็นพระอนาคามีเท่านั้นพระอาจารย์คะมีความรู้คลิกขึ้นมาว่าผู้รู้ก็เป็นสังขารปรุงแต่งแล้วทำอย่างไรต่อคะผู้รู้จะเป็นสังขารได้ยังไงสังขารเป็นสิ่งถูกรู้ต่างหากเหมือนตาเรานี่แหละเรามองไม่เห็นเลยตาเรานะเราไม่สามารถมองเห็นตาเราได้เพราะเราสำคัญว่าเราเป็นคนดูแต่เราจะเห็นทุกสิ่งที่ตานั้นมองไปเห็นเหมือนจิตหากสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เราจะมองไม่เห็นจิตเราจะเห็นแต่สิ่งถูกรู้เข้าใจไหมนะเข้าใจไหมไม่เข้าใจจิตหรือสติที่ยังไม่ตั้งมั่นไม่เกิดองค์ปัญญาในนั้นเราจะสำคัญว่าสตินั้นเป็นเราหรือว่าสติเป็นตัวรู้นะเราจะเห็นเฉพาะสิ่งถูกรู้เหมือนเราจะเห็นแต่ความคิดแต่เราไม่เห็นผู้ไปเห็นความคิดนะเรายังไม่รู้แจ้งในผู้ที่ไปเห็นความคิดนั้นเรายังไม่รู้แจ้งในผู้ที่ไปเห็นอารมณ์นั้นเราจะเห็นแต่อารมณ์เห็นแต่ความรู้สึกนึกคิดเห็นแต่ความคิดปรุงแต่งเรียกว่าอาการของจิตนะแต่ยังไม่เห็นผู้ที่ไปเห็นอาการของจิตนั่นนี่ขั้นแรกจะเป็นอย่างนี้จนจะมีอีกตัวหนึ่งนะ
ที่มันเหมือนเป็นตาที่สามหรืออะไรก็ตามในภาษาสมมุตินะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นองค์ปัญญา ที่เห็นทั้งสิ่งถูกรู้และเห็นทั้งผู้รู้พร้อมกันนะเหมือนอาจารย์ตะวันนั้นพูด เมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจหรอกเราไปถามเรื่องภาวนากับครูอาจารย์ตะวันท่านพูดว่า เราก็ภาวนาพุทโธนี่แหละท่านว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่แหละพอพุทโธไปพุทโธมาเนี่ยมันมีตัวหนึ่งไปเห็นพุทโธเมื่อก่อนมันเป็นพุทโธเข้าใจไหมตอนภาวนาใหม่มันเป็นพุทโธมันยังไม่ไปเห็นพุทโธมันกลายเป็นพุทโธนะมันเป็นพุทโธมีแต่พุทกับโธเป็นพุทโธแต่มันยังไม่เห็นว่ามีอีกตัวหนึ่งไปเห็นพุทโธทีนี้พอภาวนาไปภาวนามามันมีตัวหนึ่งไปเห็นพุทโธท่านว่าแล้วอีกสักพักหนึ่งภาวนาไปภาวนามามันดีดพึ่งมามันเห็นทั้งสองตัวนี้พร้อมกันเราก็งงสิอะไรวะเนี่ยก็เราเรียนมาไม่ใช่อย่างนั้นน่ะเราศึกษามาฌานมันคือฌานอะไรครับ มันคือสมาธิขั้นไหน ไม่รู้จันทวันบอกงี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยเพราะเราศึกษาในตำราไงเราศึกษาตำรับตำราศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาฌานนั้นฌานนี้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อานาปานสติ16เราศึกษามาอย่างนี้แต่ส่วนอาจารย์ตะวันพูดมาโอ้โหมันนอกเหนือความรู้เราเลยเนี่ยเราจึงไม่เข้าใจเลยว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไรแต่พอเราปฏิบัติไปปฏิบัติมาทีนี้เห็นเหมือนกับท่านนี่นะที่แรกเราเป็นลมหายใจเป็นพุทโธกับลมหายใจนะมันจะเห็นได้ว่าเรามีพุทโธอยู่มีลมหายใจอยู่แยกไม่ได้ทีนี้เราจะเห็นว่าลมนั้นเป็นลมผู้รู้เป็นผู้รู้นะเห็นไหมถึงบอกว่าหนึ่งผู้รู้หนึ่งสิ่งถูกรู้เราจะเห็นว่าไอ้สิ่งถูกรู้นั้นเคลื่อนไปตลอดเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยนไปตลอดนะแต่เรายังไม่เห็นตัวรู้นี่นะเราเห็นอาการเกิดดับของทุกอย่างไงเข้าใจไหมเห็นแต่นี่ก็เกิดนี่ก็ดับนี่ก็เกิดนี่ก็ดับนี่ก็เกิดนี่ก็ดับเรียกว่าเห็นสมมุติแต่เราไม่เห็นอีกตัวหนึ่งที่เราไปเห็นนั้นแต่พอภาวนาเกิดความรู้ชนิดใหม่ขึ้นเรียกว่าญาณทัศนะเมื่อจิตมีกำลังมากขึ้นจิตจะเกิดความรู้ชนิดใหม่ขึ้นมาทีนี้มันเห็นทั้งผู้รู้และสิ่งถูกรู้พร้อมกันนี่มันอัศจรรย์ใจตรงนี้นะอ้าวเห็นว่าผู้รู้นั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนนะเห็นผู้รู้เป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนเห็นสิ่งถูกรู้เป็นธรรมชาติที่เคลื่อนเรียกว่าสมมุตินี่เกิดดับทั้งหมดทั้งมวลประหนึ่งของที่เกิดในความว่างและดับในความว่างนะเห็นผู้รู้นี่ประหนึ่งความว่างที่ไม่เกิดไม่ดับสองสิ่งนี้ทำงานอยู่ด้วยกันนะและมีตัวนี้ไปเห็นสองตัวนี้เห็นไหมไอ้ตัวนี้เรียกว่าองค์ปัญญาเป็นปัญญาชนิดนี้ที่มันเห็นสองตัวนี้พร้อมกันนะที่เคยคิดว่าไอ้ตัวจิตนี่เป็นเราก็ถูกทำลายลงตรงนั้นนะไม่ใช่สังขารปรุงแต่งแต่เป็นองค์ปัญญาที่รู้แจ้งอย่างนั้นผลของมันคือคลายความยึดมั่นถือมั่นทุกสรรพสิ่งออกจากความมีความเป็นทั้งหมดทั้งมวลได้เรียกว่าสังขารดับลงไปเลยไม่ปรุงไม่แต่งเห็นแต่ความจริงตามความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นความคิดนี่ไม่มีอีกต่อไปไม่มีเลยความคิดให้มันคิดไปตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้ไม่มีเนี่ยให้มาว่าเสียงที่ได้ยินปุ๊บต้องเป็นเสียงนั้นต้องเป็นเสียงนี้โดยที่ไม่รู้จริงไม่มีคาดคะเนได้แต่อยู่บนฐานของความไม่แน่นอนทั้งหมดอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่อาจจะไม่แน่นะจะพูดเป็นกลางเสมอใจนี่จะรับรู้สภาวะความเป็นกลางเสมอจะไม่ตัดสินว่าต้องเป็นนี่แน่นอนจะไม่ปักใจเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีเพราะว่าจิตจะตั้งอยู่บนฐานของอนิจจังคือเห็นความไม่แน่นอนทั้งหมดแม้แต่ความรู้เราที่เราเคยเชื่อก็ไม่แน่นอนนะนั่นเป็นสมมุติทั้งหมดเข้าใจไหมคำถามจากคุณแอนค่ะพระอาจารย์ครับนั่งสมาธินานๆปล่อยสบายแล้วลมมันหายเหมือนตัวมันจะแข็งๆใจจะขาดต้องควบคุมหรือปล่อยเลยครับปล่อยไปเลยให้มันหายไปเลยเนี่ยลมมันจะสั้นเข้าเบาเข้าเบาละเอียดหายปุ๊บไปเลยนะลมหายไฟ
ฟากลมนั้นจะเป็นอะไรเอาไปดูดินะไปดูฟากลมหายนั้นมันคืออะไรไปดูนะปล่อยไปดูปล่อยมันไปเนี่ยส่วนใหญ่มันกลัวตายไงครูบาก็เป็นเพราะเราไม่เคยฝึกมาอย่างนั้นเราไม่เคยเป็นไงพอนั่งไปลมมันแน่นมันจะขาดรู้สึกว่ามันไม่หายใจตกใจขึ้นมาพยายามหายใจเงี้ยพยายามรู้สึกตัวมันเหมือนคนตกต้นไม้เข้าใจไหมแล้วมันหายใจไม่ออกอ่ะนะมันตกใจทีนี่พยายามดึงลมดึงยังไงก็ดึงไม่ออกยิ่งแน่นยิ่งใจจะขาดนะบางทีมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะบางทีมันก็ค่อยหายไปกับหายไปโดยไม่รู้ตัวลมก็หายปุ๊บโดยไม่รู้ตัวก็เป็นก็มีนะไม่ตายหรอกเชื่อเถอะนะฟากลมนั้นจะมีอะไรนะฟากเวทนานั้นไปจะมีเป็นเมืองอะไรไปดูสินะเป็นสภาวะอะไรไปดูสินะ หมดแล้วมั้งเนาะคำถาม หมดเวลา นี่วันนี้ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในองค์ของภาวนานะคำถามที่ดีย่อมได้คำตอบที่ดีครูบาก็ตอบเท่าที่ครูบารู้เท่านั้นสิ่งที่ครูบาไม่รู้ครูบาก็จะไม่ด้นเดาในการตอบเป็นอันขาดนะไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้นะสิ่งที่ตอบได้คือเกิดจากประสบการณ์เราเท่านั้นแม้แต่ในตำราที่เขาพูดมาเราก็ยกโทษให้ตำราจะเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์เพราะตำราจะโทษก็โทษตำราจะถูกจะผิดก็เรื่องของตำรานะเราจะโทษไปอย่างนั้นแต่สำหรับสิ่งที่เกิดจากประสบการณ์เราชัดแจ้งมากนะเราสามารถตอบได้อย่างฟันธงเลยโชว์เลยว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะเราเคยเดินผ่านมาแล้วเราเคยมีประสบการณ์นั้นแล้วแต่ในตำรานั้นเราไม่รู้จะถูกจะผิดเราก็ยกให้ตำราถ้ามันถูกก็ยกคุณให้ตำราไปถ้ามันผิดก็ยกโทษให้ตำราไปไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่ส่วนประสบการณ์เรานี่เรารู้แจ้งว่ามันผิดหรือมันถูกผิดเราก็ว่าผิดถูกเราก็ว่าถูกนะคำถามที่ดีย่อมได้คำตอบที่ดีนะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเอาพอ สาธุ